พรก็เป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดานะที่เรียนเช้าเลิกเย็นแต่ว่าช่วงที่พรเรียนเนี่ยก็ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตแล้วก็รู้สึกว่ามันมีช่องทางการขายอยู่พรก็เลยอยากลองนะคะก็เลยเปิดตู้เสื้อผ้าเลยแล้วก็เลือกเสื้อผ้าที่เราไม่ใช้แล้วมาลองขึ้นหุ่นแบบเป็นหุ่นเสื้อผ้าแล้วก็ถ่ายขายเลยซื้อหุ่นมาหุ่นแบบว่ามือสองเลยค่ะทุกอย่างเริ่มจากพอเพียงง่ายๆพรก็เอาเข้าเว็บประมูลปรากฏว่ามีฟีดแบ็กดีแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นคือขายได้ราคาด้วยเพราะว่าประมูลกันจนบางทีรู้สึกแบบตัวนี้เราซื้อมาเท่านี้เองนะแต่แบบประมูลกันไปเรื่อยๆจนมันแพงกว่าที่ซื้อมาทั้งที่ใส่ไปแล้วด้วยนะเป็นมือสองอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเวิร์กนะรู้สึกว่ามันใช่แล้วปรากฏว่าออเดอร์เข้าพรมีสต็อกเนี่ยไม่พอคราวนี้ในตัวออเดอร์ที่เข้ามาเนี่ยค่ะมันชาเลนจ์พรมากเพราะมันเข้ามาประมาณ 2,000 ตัว 2,000 ตัวเนี้ยกลายเป็นว่าเราต้องกระจายช่างเหมือนโดนบังคับให้ต้องขยายทีมช่างในเวลานั้นตัดสินใจเดี๋ยวนั้นทุกอย่างดำเนินการรวดเร็วมากแล้วก็เช้าจดค่ำทุกวันตอนเช้าไปซื้อผ้ามาเสร็จส่งที่โต๊ะตัดเสร็จไปส่งช่างไม่พอไปค่ะข้ามโซนไปเพชรเกษมค่ะไปดอนเมืองค่ะโดยที่เราก็หาคอนเนคชั่นต่อยอดไปเรื่อยๆจากช่างมันก็เลยกลายเป็นเครือข่ายช่างที่พรสามารถเซตขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วโอกาสนั้นเองเนี่ยทำให้พรได้รางวัล Best Performance กับ Silingo ในฐานะผู้ขายที่รักษา Performance ได้ดีจัดส่งรวดเร็วสินค้ามีคุณภาพอะไรอย่างนี้ค่ะภายในช่วงข้ามปีเนี่ยพรเติบโตขึ้น 600% แล้วก็มีสต็อกปัจจุบันประมาณ 18,000 ชิ้นคือกลายเป็นตึก5ชั้นแล้วก็มาเปิด Lab Design นี้มันเหมือนกับว่าซิลิงโก้เล็งเห็นบางอย่างเขาไกด์ไลน์เราเหมือนเขาเป็นพี่เลี้ยงเราแล้วก็ซัพพอร์ตเราในจุดที่เราขาดได้ตรงจุดมากโดยที่เราเองก็ยังไม่รู้ตัวเลยพอมาเติมเต็มจุดนั้นมันก็เหมือนแบบมีลมใต้ปีกที่แบบเราบินได้ละเป็นการเซ็นสัญญากันในเงื่อนไขที่มันแฟร์มากแล้วมันโปร่งใสมันซื่อมันตรงมากๆที่นี่ไม่เคยปฏิเสธอีกเลยในมุมมองของพรเนี่ยการร่วมงานกับมอเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าขายออนไลน์เนี่ยมันอยู่กับหน้าจอคอมพิวเตอร์อยู่กับมือถือแต่เบื้องหลังจอมันคือองค์กรเป็นทีมงานที่คอยซัพพอร์ตระบบพรทำงานกับระบบต่างๆของแต่ละที่เนี่ยมีความแตกต่างกันในทุกที่นะคะทุกที่มีจุดแข็งจุดด้อยแตกต่างกันแต่เท่าที่พรประทับใจในทีมงานของ Silingo Asia Mall เนี่ยคือวัฒนธรรมองค์กรที่มันพิเศษเขาเลือกที่จะให้ก่อนและพากันขึ้นไม่ใช่กดลงเพราะฉะนั้นคนที่อยู่ที่นี่และทำงานอย่างเต็มที่มีศักยภาพมันก็จะโตพองขึ้นเรื่อยๆได้จริงๆอะค่ะอย่างเช่นการเปิดร้านค้าคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่ดีๆไปให้เขาเปิดร้านค้านะลงขายเขาไม่เก็ตเขาไม่ทำเหมือนกับเราขาดเหลืออะไรอะคนนี้เหมือนเป็นพี่สาวเราแล้วก็แบบหนูทำไม่เป็นทำให้หนูหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอเขาทำให้เราแล้วเราเห็นจริงแล้วเดี๋ยวเราไปทำเองต่อละเราไม่ต้องบอกเดี๋ยวทำเองแล้วก็ทำอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยในส่วนของพรคือพรบอกตรงเลยคือที่เนี่ยเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะคือเซลล์ทีมงานที่ดูแลเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเล็งเห็นสิ่งที่เรามีแล้วเขาก็บอกเราตามตรงจนปัจจุบันมันก็โฟลว์มากมันเป็นการร่วมงานกันที่โฟลว์เหมือนแท็กทีมตบมือกันแล้วก็ดังแล้วอะค่ะตอนนี้พรเตะขากับซัพพลายเออร์หลายคนให้เข้ามาช่วยอยู่ในระบบคือเหมือนให้เข้ามาอยู่ในระบบเพราะว่าถ้าคุณยังอยู่นอกระบบอะมันไม่มีใครวินนะมันก็ซื้อขายกันแบบเดิมๆมันเหมือนกับว่าในฐานเดิมที่เรามีถ้าเราอยากโตเราไม่ต้องรื้อฐานเดิมเรามาเพื่อให้โตแต่เราต่อยอดไปได้เรื่อยๆเราบริหารจัดการให้ดีเถอะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ Silingo ให้มาเนี่ยมันจะเอฟเฟกตีฟมากเราบริหารดีเราโตแน่นอนโดยที่เราจะมีฐานที่กว้างขึ้นเรื่อยๆแล้วในทางโตก็โตขึ้นเรื่อยๆด้วยพี่ขอบคุณมากที่ให้โอกาสพี่ได้มาทำงานร่วมกับคุณพรแล้วไม่รู้จะพูดว่ายังไงคุณพี่ก็มีรายได้ขึ้นมานะขอบคุณมากจริงๆคือธุรกิจเนี่ยมันเหมือนสงครามนะพี่นะมันยากถ้าหนูไม่มีพี่คือแบบประสบการณ์ของพี่มันสอนหนูมากแล้วทุกอย่างหนูจะพลาดพี่ก็ไม่ให้หนูพลาดก็อยากขอบคุณจริงๆแล้วก็รู้สึกแบบนี่ไม่ใช่แค่แบบคนทำงานแต่นี่คือครอบครัวแล้วก็พรก็อยากจะดูแลพี่ไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆ